กองทัพอารากันหรืออารากันอาร์มี่ประกาศศักดาท้ารบกับกองทัพตัดมาดอร์หลังจับมือพันธมิตรกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งกองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมา MNDAA หรือกองทัพโกกังและกองทัพปลดปล่อยชาติตะอัง TNLA โจมตีสถานีตำรวจหนองหมอนซึ่งอยู่ทางใต้ของเมืองลาเซียวรัฐฉานเหนือส่งผลให้ตำรวจเมียนมาเสียชีวิต14นายสูญหาย2นายครอบครัวบาดเจ็บ7คนปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นในวันที่10เมษายน2564หรือวันครบรอบ12ปีแห่งการก่อตั้งกองทัพอารากันถือเป็นอีกครั้งที่กองทัพเมียนมาถูกกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์รูปคมหลังวันเสียงปืนแตก27มีนาคม2564กองทัพกะเหรี่ยง KNU และ KNLA เปิดฉากโจมตีฐานทหารเมียนมาในเขตกองพลน้อยที่5และเผาทำลายทิ้งนำมาสู่การเปิดฉากเอาคืนของกองทัพเมียนมาล่าสุดวันที่6เมษายนสมรภูมิเมืองพญาตองซูรัฐกะเหรี่ยงละอูอีกจุดหลังเกิดเหตุปะทะกันของทหารกะเหรี่ยงกองพลน้อยที่4กับทหารชุดลาดตระเวนของเมียนมาทหารเมียนมาเสียชีวิตทำให้กองทัพเมียนมานำเครื่องบินเหนือเมืองพญาตองซูคาดว่าอีกไม่น่าจะเป็นจุดตำบลกระสุนตกอีกแห่งในรัฐกะเหรี่ยงทำให้กองทัพเมียนมาเริ่มขยับส่ง2นายพลอาวุโสของกองกำลังปฏิบัติการพิเศษไปเยือนกองทัพสหรัฐว้าหรือ UWSA และกองทัพรัฐฉานเหนือ SSPP เมื่อวันที่ 7-8 เมษายน 2564เพื่อสานสัมพันธ์และทวงถามจุดยืนก่อนที่โฆษกกองทัพเมียนมาออกมาระบุว่าทั้ง2กลุ่มมีความสัมพันธ์อันดีและยาวนานกับกองทัพเมียนมาเกิดอะไรขึ้นในเมียนมาหรือนี่คือการส่งสัญญาณเช็คขุมกำลังครั้งสุดท้ายก่อนเปิดฉากทำสงครามกับกลุ่มชาติพันธุ์ที่กระด้างกระเดื่องแบบเต็มอัตราศึกวันนี้เรามาติดตามกันครับวันที่ 10 เมษายน 2564 กองทัพเมียนมามีคำพิพากษาประหารชีวิตผู้ประท้วง 19 คน ฐานปล้นและร่วมกันสังหารทหารยศร้อยเอกนายหนึ่งจากเหตุการณ์วันที่ 27 มีนาคม 2564 ในเขตกะลาบาเหนือถือเป็นการตัดสินประหารชีวิตครั้งแรกหลังทหารก่อรัฐประหารยึดอำนาจเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 โดยไม่มีการยื่นอุทธรณ์หรือฎีกาและมี 17 คนถูกพิพากษารับหลังด้วยล่าสุดสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษอดีตเจ้าอาณานิคมประกาศให้ความช่วยเหลือเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำอังกฤษหลังถูกห้ามเข้าสถานทูตเมียนมาประจำกรุงลอนดอนจากการแสดงจุดยืนสนับสนุนอดีตผู้นำรัฐบาลพลเรือนของเมียนมาอย่างนางองซานซูจีพร้อมทั้งขอประณามการกระทำของรัฐบาลกองทัพเมียนมาว่าเป็นการทำร้ายทางการทูตโดยให้กำลังใจและยกย่องความกล้าหาญของทูตจอชวามินสถานการณ์ความขัดแย้งในเมียนมานับวันจะถอยหลังกลับสู่ความสันติสุขได้ยากลำบากที่สำคัญเริ่มเข้าใกล้สู่สงครามกลุ่มชาติพันธุ์เข้าไปทุกทีล่าสุดเช้าวันที่ 10 เมษายน 2564 เวลา 5 นาฬิกากองทัพอารากันและผองเพื่อนกองทัพโกกังและตะอางดีเดย์เปิดฉากทำศึกกับกองทัพเมียนมาอย่างเป็นทางการด้วยการประกาศศักดาวันก่อตั้งกองทัพอารากันหรืออารากันอาร์มี่ครบรอบ 12 ปีโจมตีสถานีตำรวจหนองหมอนเมืองลาเซียวรัฐฉานเหนือตั้งอยู่หลักกิโลเมตรที่ 16 บนถนนไฮเวย์ระหว่างเมืองมันเดเลย์และลาเซียวส่งผลให้ตำรวจเมียนมาเสียชีวิต 14 นายสูญหาย 2 นายครอบครัวบาดเจ็บ 7 คนเป็นอีกหนึ่งสมรภูมิที่กองทัพเมียนมาเตรียมจัดหนักรอวันเอาคืนกองทัพอารากันมีพื้นที่การเคลื่อนไหวในแถบรัฐชินและรัฐยะไข่ตอนเหนือวัตถุประสงค์ตั้งกลุ่มโดยนายพลทุนเมียนนายเพื่อปลดปล่อยชาวพุทธยะไข่จากการปกครองของรัฐบาลเมียนมา
ซึ่งกองทัพอารากันไม่ได้มีความเกี่ยวพันกับกองกำลังปลดปล่อยมุสลิมโรฮิงญาและไม่ได้เป็นศัตรูกับชาวมุสลิมโรฮิงญาแต่พวกเขาทำการสู้รบกับกองทัพเมียนมาเพื่อปกป้องชาวพุทธในยะไข่โดยประกาศจับมือผนึกกำลังกับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ทางตอนเหนือคือกองกำลังโกกั้ง MNDAA และกองทัพตะอาง TNLA ทั้ง3กลุ่มร่วมมือกันในการเคลื่อนไหวในแถบรัฐฉานตอนเหนือโดยมีพี่ใหญ่ของเครือข่ายนี้คือกองทัพเอกราชคชินหรือ KIA ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์แรกที่เปิดฉากโจมตีกองทัพเมียนมาหลังการรัฐประหาร1 กุมภาพันธ์ 2514 มาตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคมและเปิดฉากโจมตีฐานทหารเมียนมาสถานีตำรวจรวมถึงโรงไฟฟ้าในเขตรัฐฉานเหนือมาอย่างต่อเนื่องทำให้ฝ่ายกองทัพเมียนมาตอบโต้ด้วยการยิงปืนใหญ่และโจมตีทางอากาศยานที่ฐานทัพ KIA ที่ 11 และที่ 14 ในเมืองตะนายเมื่อวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมาด้วยสถานการณ์ในภาคเหนือของเมียนมาค่อนข้างระอุทำให้กองทัพเมียนมาส่ง2 นายทหารระดับสูงอย่างพลโทยาเพียวและพลโทอองซอเอียวผู้บัญชาการสำนักปฏิบัติการพิเศษหมายเลข 2 เดินทางไปเยือนกองทัพสหรัฐว้า United Wa State Army หรือ UWSA ของเปาโยเสียงประธานพรรคสหรัฐว้าและกองทัพรัฐฉานเหนือฉานสเตทโปรเกรสซีฟปาร์ตี้หรือ SSPP ของเจ้าปังฟ้าภายใต้คณะกรรมการสันติภาพของรัฐบาลเมียนมาระหว่างวันที่ 7 และ 8 เมษายน 2564 ทั้งนี้นายพลทั้ง2ของกองทัพเมียนมาได้เข้าพบกับผู้นำกองทัพสหรัฐว้าเมื่อวันที่ 7 เมษายนเพื่อหารือสันติภาพอธิบายเหตุผลการรัฐประหารและทวงถามถึงจุดยืนกองทัพว้าว่าจะยอมรับการกระทำของรัฐบาลเมียนมาหรือไม่ขณะที่การหารือกับกองทัพรัฐฉานใต้ SSPP ไม่ได้เกิดขึ้นเนื่องจากวันที่ 8 เมษายนคณะของนายทหารเมียนมาที่เดินทางมาด้วยเฮลิคอปเตอร์ได้ถูกซุ่มโจมตีระหว่างการเดินทางไปยังสำนักงานใหญ่ของ SSPP ในเมืองบ้านไฮทำให้เจ้าหน้าที่บนเครื่องได้รับบาดเจ็บทางนี้โฆษกของกองกำลังติดอาวุธ SSPP ยืนยันว่ากองกำลังบางส่วนในภาคพื้นดินได้ยิงผิดพลาดด้วยความเข้าใจผิดทำให้คณะของนายพลเดินทางกลับทันทีทั้งนี้แม้จะไม่มีการแถลงอย่างเป็นทางการของผลการหารือแต่โฆษกรัฐบาลกองทัพเมียนมาระบุว่ากลุ่มทั้งสองยอมรับในการกระทำของกองทัพเมียนมาถือว่าการหารือสันติภาพประสบความสำเร็จสอดคล้องกับโฆษกกองทัพสหรัฐว้าระบุว่ากองทัพว้ามีความสัมพันธ์อันดีและยาวนานกับกองทัพเมียนมาซึ่งการเดินทางเข้าไปหารือและพูดคุยของคณะนายทหารระดับสูงของกองทัพเมียนมาเกิดขึ้นระหว่างที่กลุ่มชาติพันธุ์อย่างน้อย2 กลุ่มเปิดฉากโจมตีและปฏิบัติการทางทหารกับกองทัพเมียนมาคือกองทัพกะเหรี่ยง KNU และกองทัพเอกราชคชิน KIA ล่าสุดวันที่ 9 เมษายน 2564 เครื่องบินรบของเมียนมาบินวนเวียนอยู่ในฐานที่มั่นของกองทัพกะเหรี่ยงพุทธ DKBA บริเวณบ้านป่าแม่กะสะฐานที่มั่นสำคัญของพลโทเพียวลินหรือผู้พันA1ในเมืองพญาตองซูโดยเครื่องบินบินวนรอบพื้นที่นานประมาณ10 นาทีก่อนบินกลับไปย้อนไปวันที่ 6 เมษายนเกิดเหตุยิงปะทะกันในพื้นที่กองพลน้อยที่ 4 กะเหรี่ยง KNU กับทหารเมียนมาที่มาลาดตระเวนบริเวณ3 แยกบ้านแม่แทนทำให้ทหารเมียนมาเสียชีวิต3 นายบาดเจ็บ3 นายซึ่ง1 ใน 3 ทหารเมียนมาที่เสียชีวิตมียศระดับร้อยโทร่วมอยู่ด้วยส่วนฝ่ายทหาร KNU ยังไม่รับรายงานโดยกองพลน้อยที่ 4 ของ KNU มีพลตรีซันนี่เป็นผู้บัญชาการกองพลทำให้อาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่จะมีการเปิดฉากสู้รบของทั้ง2 ฝ่ายขณะเดียวกันดูท่าว่ากองทัพเมียนมาจะไม่ได้มีการเผชิญการสู้รบกับเพียงแค่2 กลุ่มชาติพันธุ์เท่านั้นเมื่อกองทัพอารากันโกกั้งและตะอางได้จับมือเปิดแนวรบกับกองทัพเมียนมาเช่นกันรวมถึงกองทัพรัฐฉานใต้ที่กำลังเปิดฉากทำศึกกับกองทัพรัฐฉานเหนือซึ่งเปรียบเสมือนเป็นกองทัพตัวแทนหรือโนมินีของรัฐบาลกองทัพเมียนมาอยู่ในเวลานี้คงต้องจับตามองสถานการณ์ในเมียนมาอย่างต่อเนื่องทั้งศึกในระหว่างกองทัพกับประชาชนกองทัพกับกลุ่มชาติพันธุ์และศึกนอกจากการไล่ทูตของตนเองรวมถึงท่าทีของอังกฤษที่เริ่มออกมาแสดงความเห็นต่อการกระทำของเมียนมาแล้ว
สมรภูมิความขัดแย้งในเมียนมาจะเป็นอย่างไรล้วนเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยากลำบากล่าสุดกองทัพเมียนมาได้รื้อถอนจานดาวเทียมตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตคล้ายกับเตรียมความพร้อมเปิดปฏิบัติการครั้งใหญ่ในระยะเวลาอันใกล้นี้และไม่ต้องการให้ทุกภาพที่จะเกิดขึ้นออกไปสู่สายตาของชาวโลก